กียวค่าท้าเล่นนะครับวันนี้เราก็เช่นเดิมนะครับตรงนี้ไม่ผ่าน ฟรีไฟร์นาฬิกาตรงนี้เครื่องกระตุกนี่แล้วมีขึ้นใหม่มาแต่ผมไม่ได้ไปสายเติมเป็นสายฟรีอะเราจะไปเล่นกันรอบหนึ่งวันนี้ก็ไม่มีโหมดเลยนะโอ้จะเป็นอะไรนะผมได้ข่าวว่าโหมดปาล์มเมฆใครเห็นบ้างครับนั่นนะครับ16 ถึง 17พฤศจิกายนนะครับเม็ดทองเม็ดโหมดเม็ดทองปาล์มเมฆนั่นเองแล้วก็มีมีดบินนะครับคือ16 ถึง 19 พฤศจิกายนนะครับนี่ครับนี่ใครจะมาจองก็จองแต่ผมจองนี่นะก็นี่ผมเจอบ่อยนะใช่เลยรู้จักตัวนี้บ้างนะครับเดี๋ยวมันเอาพวกนี้มาจากไหนกันตัวนี้ชื่ออาร็อกนะครับคือตัวใหม่นะครับที่มันมาจากอาร็อกในยูทูบที่ดังครับเขาดังสุดเลยเราไปเขียนนะครับอาร็อกนะครับอังกฤษไทยก็ได้นะแล้วเราจะถามว่าผมเล่นฟรีไฟร์มา10แล้วนานยังก็นานอยู่อะปีผมเริ่มตกใจผมอยู่ป .4 ตอนนี้อยู่ม .5 นะกำลังขึ้นป .6 นะครับตอนนี้ผมก็จะลงคาตูริสติวานะครับนี่ตรงนี้เลยมันมีประวัติที่1ตรงนี้นะครับผมก็เลยชอบลงตรงนี้แล้วนะครับเพราะผมจะมีประวัติที่1ใครดูคลิปนี้ต้องกดไลค์เลยนะครับไม่กดไม่ลงนะกูเพื่อนของตัวโอ้ยข้างหลังมันไฟกันเจอค่ะตอนนี้อุ้ยพี่ครับผมยังไม่พร้อมเลยนะพี่มันยังไม่พร้อมเลยครับ ข้าง พี่ หลังสวยข้างหลังสวยแต่รัดแน่นไป มันรีบเลย หัวมันรีบมันยังไม่พร้อมเลยขอโทษนี่อุ๊ยแบตจะหมดนะครับท่านผู้ชมตัวเลยเนี่ยแบตจะหมดแล้วตอนนี้ตาเดียวขอทำแผลร่างกายแล้วแบตจะหมดแล้วจะหมดแล้วเจอคาร์ดมานะคะแต่ผมเอาเป็นคาร์ดเดี๋ยวเรามาเล่นฮอร์โมนอ่ะเล่นดี
าร์จรอมาตรวจ เสียงก็ได้ป่ะ เดี๋ยวนะมือผมไม่มั่นใจ แล้วเสียง ตุ้มตุ้ม เสียงแบบคนอายด้วย เขาหลบได้นะยิงคิว ที่แล้วปล่อยเป็นของ อะไรนะ ของมันตึงของมันตึงไม่ว่าของเหนียวเนี่ยหน้าดูไม่หมายเลยอ่ะคนเล่นของอ่ะเฮ้ยเวท โอ้โห เดี๋ยวเนี่ย โอ้โห ไม่เจอกูอยู่ข้างทาง ปล่อยแล้วขามาจากมือ จงลง แหมร้องจนเน้นดีเลยนะกลับมาหลงกันไปเลยของอ่ะ แล้วตอนนี้คลิปผมก็สั้นไปนิดนึงนะ ยังรู้พอดีได้ ตอนนี้ขอตัวลาไปชาร์จแบตก่อนนะครับ ไม่มา เออ แล้วตอนที่ผมจะไปก็จะให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากถามอะไร ดูไม่ได้เลยเหรอ ก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เล่นหนังแล้วมันโดนปิดไปแล้วอ่ะ บ๊ายบาย